ภาษาเกาหลีเรียนด้วยตัวเองเริ่มต้นยังไงดีทำยังไงถึงสามารถอ่านออกเขียนได้ภายในวันเดียววันนี้รวบรวมเทคนิคดีๆนำมาฝากกันค่ะเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel มีโซ Story ช่องที่จะนำเสนอทุกเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศเกาหลีสำหรับในวันนี้นะคะก็จะมาแชร์เทคนิคดีๆที่ใช้ในการเรียนภาษาเกาหลีด้วยตัวเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่ซอนแซงนิมนะคะเพียงแต่ว่าเราได้รวบรวมนะคะแล้วก็มีเทคนิคหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเอามาใช้แล้วมันได้ผลนะคะก็อยากจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองเอาไปใช้กันดูบ้างนะคะแล้วเราเนี่ยก็เริ่มต้นในการเรียนภาษาเกาหลีเนี่ยจากศูนย์จริงๆติดลบด้วยซ้ำนะคะไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับประเทศเกาหลีศิลปินก็ไม่มีนะคะภาษาคำศัพท์อะไรไม่มีเลยนะคะเราก็เริ่มต้นจากศูนย์เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเราทำได้เพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกันนะคะและอย่างที่บอกนะคะว่าเราไม่ใช่ซอนแซงนิมไม่ใช่อาจารย์เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาสอนภาษาเกาหลีนะคะเพียงแต่ว่านำมาบอกเล่าแล้วก็แชร์เทคนิคดีๆให้เพื่อนๆนะคะที่กำลังหาข้อมูลหรือว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงในการเรียนภาษาเกาหลีนะคะก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์แล้วก็นำไปปรับใช้กันดูนะคะมีอะไรก็ไปชมกันเลยค่ะขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงละกันนะคะในจุดเริ่มต้นของการอยากเรียนภาษาเกาหลีนะคะก็คือครั้งแรกเลยนะคะที่เราเนี่ยไปประเทศเกาหลีนะคะก็ไปกับน้องอีก2คนนะคะไปแบบใสๆไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยนะคะสิ่งที่มีนะคะก็คือใจค่ะ wow. ใจที่กล้าที่จะอยากที่จะไปเรียนรู้ประสบการณ์นะคะว่ามันจะเป็นยังไงอะทางที่พูดไม่ได้แต่ก็อยากไปก็ไปค่ะไปลุยกันเลยนะคะแน่นอนค่ะพอไปแล้วคนเกาหลีพูดอะไรมาฟังไม่รู้เรื่องเลยแม้แต่นิดเดียวและเราคิดว่าอาจจะพอใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารแต่กลายเป็นว่าคนเกาหลีนะคะ 90% เนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรือได้ก็จะแบบเป็นภาษาอังกฤษในแบบของเขาอะค่ะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างฟังยากเขาก็ฟังเรายากนะคะเพราะฉะนั้นสื่อสารกันค่อนข้างลำบากค่ะแต่นั่นคือข้อดีนะคะเพราะมันทำให้บังคับให้เราเนี่ยต้องรีบที่จะเรียนรู้นะคะแล้วก็การไปอยู่แล้วก็ได้ยินนะคะคำเดิมๆซ้ำๆจนเรารู้สึกว่ามันแปลว่าอะไรอะเขาพูดว่าอะไรเราก็จำแล้วก็นำมาหาความหมายค่ะพอเรารู้ความหมายเราก็เริ่มที่จะใช้มันนะคะอยากเก่งภาษานะคะต้องฟังจำแล้วก็นำไปใช้นั่นเองนะคะเราก็พอเราเริ่มใช้เริ่มพูดนะคะแล้วเขาฟังรู้เรื่องมันก็เริ่มมีกำลังใจว่าพอได้เว้ยพอได้ละพอได้นะคะก็อยากมีกำลังใจในการที่จะพัฒนาแล้วก็เรียนรู้พัฒนาต่อไปนะคะจนเรากลับมาที่ประเทศไทยนะคะเราก็รู้สึกว่าอยากเรียนจริงจังแล้วแหละอยากที่จะเรียนรู้นะคะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาไปมากกว่านี้นะคะแล้วทำยังไงล่ะเราก็กลับมาคิดค่ะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราทำยังไงถึงสามารถที่จะพูดได้เราเกิดมาทุกคนไม่ได้หมายความว่าเราจะพูดได้ตั้งแต่เกิดถูกไหมคะแล้วเราทำยังไงอะเราฟังสิ่งที่พ่อแม่พูดพ่อแม่แน่นอนค่ะคำแรกที่ลูกมักจะพูดได้คงหนีไม่พ้นคำว่าพ่อแม่ก็คือคำที่พ่อแม่อยากจะให้เราพูดคำไหนเขาก็จะสอนเราก็ฟังบ่อยเข้าเราก็เริ่มหัดพูดแค่นี้เองค่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นของการพูดได้นะคะเด็กเรียนรู้ที่จะฟังเป็นคำๆพูดเป็นคำๆพอโตขึ้นนะคะการได้เข้าโรงเรียนนะคะก็โรงเรียนสอนให้พูดไม่ใช่แค่พูดได้ละแต่สอนให้พูดเป็นประโยคที่ถูกต้องนะคะสอนให้อ่านออกเขียนได้เริ่มต้นจากการคัดลายมือกอไก่ขอไข่ภาษาเกาหลีก็เหมือนกันค่ะพื้นฐานของการเรียนเราคิดว่าทุกภาษาค่ะมันใช้พื้นฐานเดียวกันหมดเลยนะคะทุกภาษามันมีขั้นตอนของมันไม่ต้องไปกดดันตัวเองนะคะคือไม่ต้องเครียดกับมันมากนะคะอย่าลืมว่าเราใช้เวลา
เรียนรู้ภาษาไทยในกี่ปีกว่าที่เราจะฟังพูดอ่านเขียนได้กว่าที่เราจะสามารถเขียนเรียงความได้บางคนทุกวันนี้ก็ยังพูดไม่รู้เรื่องนะคะลองให้ขึ้นเวทีลองให้ไปพูดเป็นทางการก็ยังทำไม่ได้ไม่ใช่ทุกคนนะคะมันต้องอาศัยทักษะแล้วก็การเรียนรู้ฝึกฝนเรียนรู้มานะคะถึงจะทำได้ไม่ใช่ทุกคนจริงๆภาษาไทยใครว่าง่ายนะคะมีกี่ตัว40กว่าตัวนะคะพยัญชนะให้ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกทุกวันนี้ก็ยังทำไม่ได้นะคะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ไงอะไรที่เราไม่ได้ใช้อยู่เป็นประจำเราก็จะลืมถ้าเราอยากจำได้เราก็ต้องหมั่นฝึกฝนแล้วก็ใช้มันซ้ำๆเราถึงจะจำมันได้นะคะนอกจากนี้มีอะไรอีกเสียงนอกจากพยัญชนะจะเยอะแล้วมีพันธุ์วรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวาอีกเวลาจะพูดนะคะภาษาไทยใครว่าง่ายนะคะเราเชื่อว่าถ้าภาษาไทยเราสามารถทำได้ภาษาอื่นๆบนโลกใบนี้เราก็ต้องทำได้เหมือนกันนะคะถ้าเราตั้งใจมากพอที่จะเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนพัฒนาแน่นอนค่ะว่าเราสามารถใช้มันได้ทุกภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาใดก็ตามค่ะภาษามันเป็นเพียงเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารเท่านั้นไม่ใช่เครื่องวัดความฉลาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้ไม่ได้หมายความว่าเราโง่นะคะเพียงแค่มันไม่ใช่ภาษาของเราเท่านั้นเองนะคะสิ่งที่เราต้องทำก็คือถ้าเราอยากพูดได้ก็แค่ฝึกฝนเรียนรู้เท่านั้นเองนะคะอย่าไปกลัวว่าเฮ้ยไม่กล้าพูดเพราะไม่เหมือนสำเนียงไม่ได้ไม่เป๊ะกลัวพูดผิดคิดง่ายๆค่ะว่าเวลาที่ฝรั่งเขาฝึกพูดภาษาไทยคนเกาหลีพูดภาษาไทยแล้วมันพูดไม่ชัดเรารู้สึกว่ามันน่ารักใช่ไหมนะคะแล้วเวลาที่เราพูดไม่ถูกพูดไม่ชัดเขาก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันค่ะเขาก็จะพยายามหาคำศัพท์หรือว่าอะไรง่ายๆเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยรู้เรื่องนะคะเพราะฉะนั้นต้องกล้าที่จะพูดผิดพูดถูกพูดไปก่อนค่ะไม่ต้องเขินไม่ต้องไปอายนะคะกล้าที่จะพูดเท่านั้นเองค่ะแล้วการเรียนรู้นะคะที่ควรจะทำเนี่ยมันควรเริ่มที่อะไรดีล่ะนะคะช่วยอธิบายให้มันเห็นภาพชัดเจนกว่านี้หน่อยได้ไหมนะคะสิ่งที่เราทำก็คือนะคะเราเริ่มจากการ list นะคะมาว่าหัวข้อค่ะว่าเราต้องการที่จะเรียนรู้อะไรบ้างนะคะเราจะต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ list ไว้เป็นข้อๆเลยค่ะเพื่อที่จะทบทวนตัวเราเองว่าเรื่องนี้เรียนไปหรือยังเข้าใจหรือยังนะคะเรียนไปแล้วก็ติ๊กถูกนะคะอันไหนที่วันนึงนึกขึ้นได้ว่าอันนี้ยังไม่ได้เรียนมันมีอะไรยังขาดอีกก็มาลิสต์ใหม่นะคะพอเราลิสต์ได้เราก็เริ่มเรียนจากตรงนั้นนะคะเริ่มแรกนะคะสิ่งที่เราควรจะต้องเรียนรู้นะคะเลยก็คือเรื่องของพยัญชนะค่ะตอนเด็กๆเราทำยังไงเราถึงจะสามารถอ่านออกเขียนได้ย้อนกลับไปอีกครั้งใช่ค่ะเราฝึกคัดลายมือเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเขียนได้เราก็ต้องเริ่มนะคะในการคัดลายมือกอไก่เขียนยังไงขอไข่เขียนยังไงฝึกอย่างนั้นเลยค่ะฝึกคัดลายมือภาษาไทยเป็นแบบนั้นภาษาเกาหลีก็เหมือนกันค่ะเราต้องรู้จักพยัญชนะแล้วก็ฝึกเขียนให้ชินมือนะคะฝึกคัดไปให้ได้นะคะแล้วก็จำว่ามันเรียกว่าอะไรออกเสียงยังไงใช้ยังไงฝึกท่องไปเลยค่ะพยัญชนะนะคะแล้วมันมีน้อยค่ะของไทย44ใช่ไหมของเกาหลีนะคะพยัญชนะเดี่ยวมีแค่14พยัญชนะคู่อีก5ไหมนะคะแล้วแต่ละตัวค่ะมันมีความใกล้เคียงกับภาษาไทยมากๆอย่างคียอกอะค่ะเหมือนกอไก่นะคะกอไก่นีอึนคล้ายนอหนูแฮะนะคะรีอึลนะคะคล้ายกับรอเรือหรือลอลิงอีอึ้งกลมๆเนี่ยค่ะก็คล้ายกับออ่างมันคือจินตนาการเล็กๆนะคะจุดสังเกตที่ทำให้เราสามารถจำได้ก็จดจำแบบนั้นค่ะมันจะได้จำง่ายนะคะเห็นภาพนั่นเองนะคะตัวไหนที่ใกล้เคียงเราก็จำตัวนั้นก่อนที่เหลือก็ค่อยๆจำว่าตัวนี้คือเรียกว่าแบบนี้นะคะเพื่อที่เวลาที่เราจะนำไปใช้เนี่ยเราจะได้จำได้นะคะอีกอย่างคือฝึกที่จะออกเสียงด้วยนะคะหลายๆครั้งนะคะที่เราจะสงสัยว่ามันควรจะอ่านว่ายังไงกันแน่เพราะฉะนั้นเมื่อเราจำแล้วว่าตัวเนี้ยแทนที่เราจะจำว่ามันคือกอไก่เราเรียกมันไปเลยค่ะว่าเคียวนะคะแล้วก็เวลาเขียนคอควายสระอีนะคะยอยักษ์ออ่างกอไก่เคียวนะคะอยู่ข้างหน้าคือคอควายลงท้ายด้วยกอไก่เพราะฉะนั้นอยู่ด้านหลังจะออกเสียงเป็นกอไก่เคียวนะคะรวมถึงตัวสะกดด้วยนะคะก็จะเป็นตัวแม่กบนั่นเอง
ไปฝึกท่องมาค่ะว่ามันนะคะพยัญชนะเขียนให้จำได้นะคะแล้วก็ออกเสียงยังไงหน้าตาแบบนี้คือตัวอะไรเนี่ยนะคะคือการบ้านที่เราควรจะฝึกในเรื่องของพยัญชนะนะคะต่อมานะคะเมื่อเราได้พยัญชนะมาเรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งที่เราจะต้องฝึกนะคะสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เลยก็คือเรื่องของสระนะคะพยัญชนะสระนะคะถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นa i i u u ใช่ไหมคะถ้าเป็นที่เกาหลีเนี่ยก็จะเป็นตัวเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะเวลาจำก็จำท่องไปเลยค่ะพวกอายาออยโอโยบูยูเนี่ยค่ะเวลาที่เราฝึกเราก็จำมันจะหน้าตาคล้ายๆกันแล้วมันมีไม่เยอะค่ะก็คอยท่องไปแบบนี้เลยนะคะพอหลังจากจำสระทั้งหมดได้แล้วคราวนี้จำตัวสะกดค่ะหรือว่าถ้าเป็นบ้านเราก็แม่กบแม่กลแม่กลมแม่ทั้งหลายนะคะเพื่อที่นะคะถ้าเราจำทั้ง3อย่างได้เราจะสามารถเอามาประสมคำได้นะคะเราเชื่อว่าคนที่เรียนภาษาเกาหลีอะค่ะสิ่งแรกเลยก็คืออยากเขียนชื่อตัวเองเป็นนะคะอย่างชื่อเรานะคะเดี๋ยวเขียนให้ดูนะคะก็จะคือเริ่มต้นด้วยนะคะมีนะคะบ้านเราก็เป็นมอมานะคะสระอีมีนะคะแล้วก็ชีอดสระโอมีโซนี่แหละค่ะเราก็สามารถที่จะเขียนชื่อเราได้แล้วอ่านชื่อเราได้ด้วยต่อมาพอเราสามารถที่จะจำชื่อของตัวเองได้แล้วลองหาศัพท์อื่นๆค่ะเอามาลองเทสดูนะคะมันถูกเรียกว่าแบบฝึกหัดนั่นเองค่ะหาคำศัพท์นะคะอย่างเช่นคำว่าซนนี่แปลว่ามือนะคะชีอดสระโอนะคะนีอึนนะคะก็คือมีตัวพยัญชนะสระโอนะคะแล้วก็ตัวสะกดด้วยนอนหนูหรือว่านีอึนนั่นเองนะคะและตอนนี้นะคะเราก็สามารถที่จะอ่านออกเขียนภาษาเกาหลีได้แล้วนะคะถ้าเราสามารถจำทั้งหมดได้พยัญชนะสระและตัวสะกดภายในวันเดียวเท่านั้นค่ะเราก็จะสามารถอ่านนะคะเขียนนะคะแล้วก็พูดภาษาเกาหลีได้แล้วนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เยอะก็เริ่มจากเล็กๆไปก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ไปพัฒนานะคะตามลำดับของการเรียนรู้นะคะมันจะมีความยากง่ายลดหลั่นกันไปนะคะเป็นธรรมชาติของมันนะคะแต่ว่ามันจะเริ่มมีกำลังใจแล้วถูกไหมคะเพราะว่าเราสามารถที่จะเริ่มอ่านได้พูดได้เขียนได้แล้วนะคะคราวนี้ก็จะขยันและเจออะไรก็อยากจะอ่านจำได้ว่าตามป้ายตามถนนหนทางอ่านเทสไปหมดเลยค่ะว่าเฮ้ยอ่านว่าอะไรสนุกจังเลยอ่านได้เนี่ยค่ะมันทำให้เรามีกำลังใจมากเลยนะคะหลักๆในเรื่องของภาษาที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะก็คือจะมี4ทักษะค่ะก็คือการฟังพูดอ่านเขียนนั่นเองนะคะเรามาเริ่มกันที่การเขียนค่ะถ้าอยากเขียนได้นะคะใจความสำคัญเลยนะคะสิ่งสำคัญเลยนะคะก็คือเราจะต้องฝึกเขียนบ่อยๆค่ะฝึกเขียนให้ชินมือนะคะแล้วก็ตอนเด็กๆเราทำยังไงคะเขียนตามคำบอกนะคะฝึกฟังนะคะคำศัพท์แบบนี้นะคะเวลาที่เราจะเขียนนะคะเอาคำนั้นนะคะมาเขียนตามคำบอกแล้วก็ลองเขียนดูสะกดดูค่ะว่ามันเขียนยังไงนะคะตามความเข้าใจของเรานะคะพยัญชนะสระแล้วก็ตัวสะกดนะคะพอฝึกได้เป็นคำก็ลองเป็นประโยคลองเขียนดูค่ะแรกๆมันไม่ง่ายแต่ถ้าเราไม่ฝึกเราก็ไม่เป็นสักทีถูกไหมคะพอเราเริ่มเขียนได้เริ่มคล่องแล้วนะคะอีกทักษะหนึ่งเลยนะคะที่อยากให้ทำเลยก็คือเราควรที่จะมีแป้นพิมพ์เป็นภาษาเกาหลีค่ะตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถจดจำนะคะการเขียนพยัญชนะอะไรพวกนี้ได้เร็วมากเลยนะคะคือถ้าขี้เกียจเขียนก็พิมพ์เอานะคะเราเนี่ยมีแฟนเป็นคนเกาหลีคือข้อดีมากๆเลยนะคะที่มีแฟนเป็นคนเกาหลีที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เพราะฉะนั้นมันบังคับให้เราใช้แต่ภาษาเกาหลีอะค่ะมันเลยมีเขาเรียกว่าพัฒนาการในเรื่องของการใช้ภาษามากกว่าคนที่โอปป้านะคะหรือว่าแฟนเกาหลีของเขาเนี่ยใช้แต่ภาษาอังกฤษแน่นอนค่ะเขาก็จะใช้แต่ภาษาอังกฤษสื่อสารกันเพราะเขารู้สึกว่ามันง่ายนะคะก็จะไม่พัฒนาสักทีนะคะอยากพัฒนาเราก็ต้องฝึกฝนค่ะฝึกเขียนนะคะเขียนตามคำบอกฝึกพิมพ์นะคะพิมพ์คุยกันทางแชทนี่แหละค่ะนะคะคุยกับแฟนคุยกับเพื่อนนะคะไม่มีแฟนก็หาเอาในกลุ่มมีกลุ่มเก่าๆนะคะที่กลุ่มศิลปินอะไรพวกนี้ค่ะ BTS นู่นนี่นั่นเราชอบกลุ่มไหนเราก็ขอเข้าร่วมกลุ่มเขาเลยนะคะเพื่อที่จะไปฝึกไปส่องดูค่ะว่าเขาใช้ศัพท์ประมาณไหนแรกๆถ้าเรายังไม่กล้าสนทนาไม่กล้าคุยกับเขาเพราะว่าเขาใช้ภาษาเกาหลีกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ซุ่มดูก่อนค่ะจนเราพัฒนาแล้วเราเริ่มมีความมั่นใจแล้วเราก็เริ่มพิมพ์เริ่มคุยนะคะหาเพื่อนในกลุ่มเนี่ยได้เลยนะคะ
บางทีไปเจอแฟนอยู่ในกลุ่มนะคะอาจจะมีแบบพรหมลิขิตกันอยู่ในนั้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมายได้มากที่สุดนะคะอย่ากลัวค่ะต้องกล้าที่จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็ฝึกฝนเรียนรู้ค่ะฝึกพิมพ์ไปเรื่อยๆค่ะคุยกับเพื่อนนะคะแล้วเราจะจำจริงๆนะคะว่าเพื่อนพิมพ์อะไรมาแฟนพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเราจะจดจำตามนั้นค่ะแรกๆเราทำนะคะมันอาจจะยังช้าเพราะเราไม่ถนัดแต่เมื่อเราใช้อย่างสม่ำเสมอค่ะพิมพ์ทุกวันอะเหมือนเรากับแฟนคุยกันนะคะตื่นมาตั้งแต่ตื่นมานาอินลอนัสซอนาเกสซอก็พิมพ์เป็นประโยคแบบนี้ค่ะแล้วมันใช้ทุกวันตอนนี้กินข้าวนะจะออกไปข้างนอกคือเป็นศัพท์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันแล้วมันก็พิมพ์อย่างเงี้ยค่ะทุกวันเป็นไปไม่ได้ค่ะที่จะจำไม่ได้แรกๆไม่รู้ไม่เท่าไหร่แต่พิมพ์อย่างนี้ทุกวันแน่นอนค่ะคือทำอะไรก็ตามที่เราทำครั้งแรกมันยังไม่ถนัดแต่พอเราทำ10 ครั้งเราจะเริ่มรู้สึกว่าจดจำมันได้เราทำ100 ครั้งเราจะใช้มันอย่างเป็นธรรมชาติถ้าเราทำมัน1,000 ครั้งซ้ำๆ1,000 ครั้งคุณจะเป็นเอ็กซ์เพิร์ทค่ะคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญและคุณจะใช้มันได้อย่างมั่นใจนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างค่ะอยู่ที่การฝึกฝนทำซ้ำนั่นเองค่ะมาถึงทักษะที่2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการอ่านค่ะเขียนแล้วมาอ่านกันบ้างนะคะการอ่านเนี่ยก็หลังจากที่เราอ่านเป็นคำๆได้แล้วนะคะมีกำลังใจแล้วแหละคราวนี้เพิ่มเลเวลค่ะในการที่จะลองอ่านให้มันเป็นประโยคดูสิ่งที่เราทำนะคะเทคนิคของเราเลยก็คือเรานะคะเข้าไปหาอ่านนิทานเด็กนะคะใน Google หรือว่าใน YouTube นะคะเริ่มจาก Google ก่อนนะคะสิ่งที่เราทำเนี่ยคือเราพิมพ์เป็นภาษาเกาหลีค่ะช่วงที่เรายังไม่ได้ศัพท์ภาษาเกาหลีนะคะเราก็พิมพ์ภาษาไทยนี่แหละค่ะแล้วก็หาคำศัพท์ของคำว่านิทานเป็นภาษาเกาหลีเขียนว่ายังไงประมาณนี้ค่ะใน Google พอเราได้ศัพท์ตัวนี้มาแล้วนะคะก็ลองเอาไปรีเช็คดูค่ะกดเป็นภาษาเกาหลีว่านิทานนะคะแล้วก็กดไปที่ภาพลองดูว่ามีความเกี่ยวเนื่องกันไหมนะคะว่านิทานมันก็จะต้องขึ้นมาเป็นรูปนิทานเป็นรูปเล่มอะไรพวกนี้ถูกไหมคะให้รีเช็คว่าใช่นะคะก็พอได้เนื้อหาที่เราต้องการแล้วก็เข้าไปอ่านค่ะแน่นอนค่ะว่าอ่านนิทานมันจะตัวใหญ่แล้วก็เป็นประโยคง่ายๆเพราะว่ามันถูกนำมาให้เรียนรู้สำหรับเด็กนั่นเองนะคะอย่าลืมว่าตอนนี้เราอยู่ชั้นอะไรคะน่าจะอนุบาลเนอะกำลังจะขึ้นป .1 ถูกไหมคะเริ่มอ่านเอาเขียนได้แล้วแต่เป็นทักษะของเด็กอนุบาลนะคะพอเราเริ่มขึ้นป .1 สักมีพัฒนาการดีขึ้นเริ่มป .1 ละเราก็เริ่มอ่านนิทานเนี่ยแหละค่ะเปรียบเทียบกับเราเป็นเด็กนะคะแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปตามวัยตามพัฒนาการนั่นเองไม่ต้องกดดันค่ะพอเราเริ่มอ่านนิทานได้แล้วมันจะสนุกค่ะเพราะว่าเราอ่านแล้วแต่เรายังไม่รู้ความหมายหรอกยังไม่ต้องซีเรียสค่ะแค่อ่านให้คล่องเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้ทักษะที่เราต้องการฝึกคือการอ่านนะคะยังไม่ต้องเครียดค่ะก็ฝึกอ่านให้คล่องพออ่านคล่องแล้วสิ่งที่เราทำก็คือเข้าไปจากนิทานใน Google คราวนี้เป็นนิทานใน YouTube ค่ะ wow. นิทานใน YouTube เนี่ยจะมีเป็นตัวหนังสือรูปเล่มแล้วก็มีเสียงเล่านิทาน유리구두와 신데렐라 어느 마을에 예쁘고 상냥한 소녀가 살고 있었어요. เราฟังแล้วเราลองพูดตามค่ะตามคนเล่าดูนะคะว่าสำเนียงของคนเกาหลีเวลาอ่านเป็นแบบนี้เราจำแล้วก็นำมาใช้นะคะฝึกซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะคะฝึกพูดตามเขาไปเลยค่ะแล้วก็จำสำเนียงของเขานะคะเอามาใช้นะคะฝึกอ่านนิทานได้แล้วคราวนี้เริ่มนะคะอัพเลเวลคือช่วงนิทานสำหรับเด็กให้ชินก่อนนะคะพอคล่องแล้วนะคะอยากอัพเวลนะคะก็ค่อยพัฒนามาเป็นนะคะฝึกอ่านการ์ตูนนะคะก็เหมือนกันค่ะถ้าเราอยากอ่านอยากได้ข้อมูลอะไรก็ตามแนะนำให้พิมพ์เป็นภาษาเกาหลีครับศัพท์เป็นภาษาเกาหลีทั้งหมดนะคะใช้ยังไงก็ลองพิมพ์นะคะก็ enter ดูนะคะว่าภาพตรงไหมมีลิงก์เว็บให้เข้าไปได้เลยไหมคือถ้าเกิดพิมพ์ถูกมันก็ลิงก์ถูกนะคะถูกต้องตามเว็บแล้วก็เข้าไปตามอ่านได้เลยนะคะฝึก
อ่านจากสิ่งที่เราชอบเราจะได้สนุกกับมันนะคะคือทำอะไรก็ตามจากส่วนที่เราชอบเราจะอยู่กับมันได้นานแล้วก็มีความสุขนะคะพอเลเวลในเรื่องของอ่านการ์ตูนดีขึ้นมาแล้วนะคะคราวนี้ไปลองหาอ่านหนังสือพิมพ์นิตยสารอะไรพวกนี้ค่ะคำศัพท์มันจะเริ่มเฉพาะทางมากขึ้นใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะคะแบบสำหรับผู้ใหญ่ที่โตแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อ่านเนื้อเพลงเกาหลีนะคะเนี่ยแหละค่ะนี่ยิ่งสนุกเลยยิ่งเป็นเพลงที่เราชอบถูกไหมคะเวลสูงสุดเลยนะคะก็คือการอ่านซับจากซีรีส์ค่ะอันนี้ยากที่สุดเลยนะคะเพราะว่าจะมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวแล้วค่ะ다시? 그래, 다시. 100번도 더 할 거야. 새우가 새우 맛이어야지 새우가 계란 맛이 아니라? 그치. 1000번도 될 수 있어. 예스부 계란이랑 셔츠 갖고 와. 예스부 나 이혼도전 찍었어요. 그래서. 뭐? 나도 혼자예요. 아니 그걸 왜 지금 말해? เปิดซับค่ะคำบรรยายต้องเป็นภาษาเกาหลีเท่านั้นแล้วคราวนี้ค่ะตัวเอกพระเอกนางเอกพูดอะไรพูดตามค่ะอ่านตามเราจะได้อินเนอร์ของเขามาด้วยนะคะสิ่งที่เราได้เลยนะคะก็คือโหมันเร็วแต่ว่ามันจะได้ความคุ้นชินค่ะฝึกตามสิ่งที่เขาพูดและได้อินเนอร์ของเขามาด้วยนะคะแล้วก็อรรถรสอย่าเพิ่งไปสนใจนะคะเพราะการดูซีรีส์มันไม่ได้เอาแค่สนุกอย่างเดียวคนที่เขาเรียนภาษาจริงๆอะค่ะเอาจริงๆแล้วเขาฝึกเพื่อที่จะรีเพลย์กลับไปกลับมา1ประโยคฟังซ้ำๆเป็น100 ครั้งนะคะเพื่อที่จะให้สามารถจดจำได้ว่าเขาพูดว่ายังไงเสียงที่ใช้เป็นแบบไหนนะคะนี่คือขั้นสูงสุดของการอ่านนะคะจากซับที่เป็นซีรีส์ภาษาเกาหลีนะคะก็ลองไล่เรียงมาสรุปอีกครั้งนะคะของการอ่านนะคะก็อ่านง่ายๆเป็นคำๆก่อนแล้วก็มาอ่านนิทานเนาะอ่านการ์ตูนอ่านเพลงอ่านหนังสือพิมพ์เป็นข้อความแล้วก็มาที่ซีรีส์นะคะอ่านตามซีรีส์นั่นเองนะคะมันจะได้ทักษะมากมายเราก็ไม่ได้เก่งนะคะเราก็กำลังฝึกอยู่เหมือนกันนะคะก็ฝึกไปด้วยกันนะคะเพียงแต่ว่าเทคนิคพวกนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่ดีแล้วเรารู้สึกว่าถ้าคุณพยายามมากพอคุณทำได้แน่นอนค่ะต่อมานะคะก็คือทักษะในเรื่องของการฟังและการพูดนะคะก็รวบมาเลยละกันเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ2 อย่างนี้นะคะมันจะควบคู่กันอยู่เสมอมันเหมือนการสนทนาถามแล้วก็ตอบถามมาตอบไปฟังเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะสื่อสารกลับนะคะเป็นการสื่อสาร2 ทางนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นรวบกันมาเลยละกันนะคะสิ่งที่เราทำเลยนะคะก็คือเหมือนกันค่ะเอาตัวเองนะคะเข้าไปอยู่ในโลกของเด็กเข้าไว้นะคะการฟังและการพูดนะคะสิ่งที่เราฟังบ่อยมากๆเลยนะคะก็คือช่องของเด็กค่ะ 오늘은 발음 연습을 해볼 거예요. 그러면 저를 따라 해보세요. 첫 번째, 제일 느리게 해보겠습니다. 내가 기린 그림은 잘 기린 그림이고 두 번째, 이제 조금 빠르게 읽어보겠습니다. 내가 기린 그림은 잘 기린 그림이고 빨리 해보겠습니다. 내가 기린 그림은 잘 기린 그림이고 내가 기린 그림은 잘 못 기린 그림이다. แล้วในรายการเด็กอะค่ะมันจะมีต่อยอดไปให้เรื่อยๆเลยนะคะดีมากเลยนะคะเราจะได้เห็นว่ามันมีเพลงนะคะที่ทำให้เราสามารถจดจำคำศัพท์ได้ง่ายด้วยถ้าใครที่จำศัพท์แล้วรู้สึกว่ามันเครียดนะคะลองเอาวิธีของเราไปใช้ก็ได้นะคะเช่นเรามักจะเปิดเพลงฟังนะคะถ้าเราจำศัพท์คำศัพท์อย่างหัวภาษาเกาหลีคืออะไรคะหัวไหล่ภาษาเกาหลีคือหัวเข่าภาษาเกาหลีคือเท้าภาษาเกาหลีคืออะไรคะมันจะต้องคิดชะงักถ้าสำหรับคนที่ยังไม่เก่งแล้วคนที่เริ่มเลยมันยังตอบไม่ได้ค่ะมันคืออะไรนะแต่พอฟังเพลงค่ะมอรีโอเกะนะคะมูริพัล
แปลเป็นภาษาไทยบ้านเราก็คือเพลงหัวไหล่เข่าเท้าบ้านเราหัวไหล่ตูดไหมนั่นแหละค่ะเกาหลีก็มีเหมือนกันค่ะบ้านเขาก็มีเพลงที่ทำให้เด็กสามารถเรียนรู้แล้วก็จำคำศัพท์เหมือนกันเอาจริงๆทุกชาติมีหมดเลยค่ะพอเราไปเปิดฟังดูภาษาอังกฤษก็มีญี่ปุ่นก็มีไทยก็มีเกาหลีก็มีนะคะทุกชาติเรียนรู้เหมือนกันค่ะคือการให้เด็กเนี่ยจำคำศัพท์ง่ายๆนะคะเริ่มต้นเหมือนกันเลยนะคะจะร้องให้ฟังหรือเปิดให้ฟังดีนะจะเขินไหมเนี่ยนะคะก็คือแรกๆที่เราเปิดนะคะก็จะเป็นมอดีออกเกะมูรึพันพอมันร้องก็จะเป็นมอดีออกเกะมูรึพันหัวไหล่เข่าเท้าร้องไปด้วยทำท่าไปด้วยคราวนี้เราได้ศัพท์แล้วค่ะพอเราเริ่มร้องครั้งแรกมันยังไม่ถูกแต่ร้องตามเพลงไหมคะมาดีเอาเกมมูรึพานไปเรื่อยๆนะคะมันจะเริ่มจำได้แล้วนะคะว่ามอรีก็คือหัวออกเกะก็คือไหล่มูรึก็คือเข่าพัลก็คือเท้านะคะก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆค่ะมาดีเอาเกมมูรึพานมาดีเอาเกมมูรึพานมาดีเอาเกมเขินนิดนึงนะคะมูรึพานมาดีเอากามูรึคีโกคีหูโคจมูกคีหูนะคะ1เพลงได้ศัพท์อะไรมาบ้างคะมอรีออกเกะมูรึบเข่าพันเท้าคีหูโคจมูกนะคะได้ศัพท์มาพร้อมๆกับการร้องเพลงแล้วก็ทำท่าประกอบนะคะถ้าให้เรานึกศัพท์เองบางทีเรานึกไม่ออกถูกไหมคะแต่เพลงนี้ช่วยได้ถ้าเราร้องเพลงได้ต่อไปเราก็จะหัวเข่าอะไรวะร้องเพลงเลยค่ะมอรีออเกมูรึบผ่านมูรึบเข่านี่แหละค่ะแล้วทักษะนี้นะคะสามารถนำไปใช้ได้กับการบ้านเราเป็นการท่องอักขยานก็ก็ไข่ขอไข่ในเล้าคนเกาหลีก็เช่นกันค่ะบ้านเขาก็มีเพลงที่เอาไว้สอนท่องพยัญชนะเกาหลีแล้วก็สระพวกนี้มีเหมือนกันถ้าจำศัพท์ถ้าเราจำโดยการท่องแบบนั้นไม่ได้ก็ลองไปฝึกโดยการร้องดูนะคะมันอาจจะช่วยได้นะคะเพลงเยอะมากนะคะอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงหมี3ตัวที่ไทยก็มีเห็นไหมคะบ้านเขาก็จะเป็นคมเซมารีคมหมีเซ3มารีตัวได้ศัพท์แล้วมี3ตัวศัพท์เยอะมากใน1เพลงนะคะโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งจำศัพท์ให้ปวดหัวนะคะก็ลองไปหาดูค่ะมันจะยังมีเพลงอีกเยอะมากเลยจริงๆที่เรารู้สึกว่าน่ารักเพลินแล้วเราก็ร้องกับมันไปนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ในการจำศัพท์นึกศัพท์ไม่ออกร้องเป็นเพลงนี่คือเทคนิคที่เราใช้ในเรื่องของการทักษะในเรื่องของการฟังนะคะแล้วก็การพูดนะคะฟังอย่างที่บอกเริ่มจากใช่ค่ะง่ายๆเป็นเพลงเป็นรายการเด็กนะคะแล้วก็พัฒนาขึ้นเหมือนกันค่ะเริ่มฟังเพลงที่เป็นเพลงเกาหลีที่เราชอบลองฟังแบบตั้งใจฟังว่าคำศัพท์คำนั้นมันคืออะไรเราฟังออกไหมนี่แหละค่ะคือการหัวใจสำคัญของการฟังขั้นสูงสุดเลยนะคะก็คืออีกเช่นกันค่ะจากซีรีส์นะคะคราวนี้จะได้ทักษะของการฟังและการพูดแบบ 100% เลยนะคะคล้ายๆกับการอ่านแต่ทีนี้คราวนี้เราโฟกัสว่าเรากำลังเรียนเรื่องของการฟังและการพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องโฟกัสไปเลยค่ะว่าเขาพูดว่าอะไรนะคะแล้วเราก็รีเพลย์ค่ะซ้ำๆนะคะเพื่อให้เราจำได้ฝึกพูดตามนางเอกฝึกพูดตามพระเอกนะคะเอาฟีลลิ่งของเขามาด้วยแล้วเราจะจำศัพท์หรือจำประโยคนั้นเนี่ยได้ง่ายขึ้น
นะคะ แล้วก็มีแฟนก็เอามาใช้กับแฟนค่ะในชีวิตประจำวันนะคะฝึกพูดนะคะเกิดการสนทนานะคะแฟนพูดอะไรมาแล้วเราเฮ้ยจำศัพท์วันนี้ได้เว้ยเอามาลองใช้พัฒนาสะสมไปเรื่อยๆค่ะในเรื่องของคำศัพท์นะคะทั้งฟังแล้วก็พูดนะคะฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้แล้วที่สำคัญที่สุดคือใช้จริงๆเนี่ยแหละค่ะพูดถูกบ้างผิดบ้างพูดไปเถอะค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะเรียนรู้เองนะคะสิ่งสำคัญเลยคือเราต้องกล้าที่จะพูดนะคะที่ว่ามาทั้งหมดนะคะมันเป็นทักษะในเรื่องของการฟังพูดอ่านเขียนนะคะพวกนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการปฏิบัติแบบสนุกสนานง่ายๆถ้าเราต้องการสื่อสารเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันเราสามารถเรียนรู้ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเราเรียนเพื่อที่จะนำไปสอบมันเริ่มจริงจังมันเริ่มมีความเป็นหลักการต้องมีความถูกต้องนะคะแนะนำว่าเราควรจะมีนะคะติดตามช่องของการเรียนรู้ไว้นะคะเป็นพวกการเรียนทฤษฎีต่างๆนะคะช่องที่เราติดตามมานะคะตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะก็คือภาษาเกาหลีน่ารู้นะคะก็สอนละเอียดมากนะคะแล้วค่อนข้างที่จะแบบใจเย็นมากนะคะในการที่แบบพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้เราจำนะคะดีมากนะคะภาษาเกาหลีน่ารู้และอีกช่องหนึ่งนะคะก็จะเริ่มมีในเรื่องของการทักษะการพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ดีขึ้นมาแล้วก็สอนอธิบายได้ชัดเจนนะคะน่าฟังเหมือนกันก็คือเคมโคเรียนะคะแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่ต้นๆเลยนะคะสอนดีนะคะแต่ในส่วนของการเขาเรียกว่าการพูดการฟังที่ถ้าอยากได้สำเนียงเป๊ะๆเราต้องไปฟังคนเกาหลีค่ะนะคะเราต้องไปฟังคนเกาหลีสำเนียงเกาหลีเลยหรือถ้าเรารู้สึกฟังเกาหลี 100% แล้วมันแปลไม่ออกเราอยากรู้ความหมายด้วยก็ติดตามช่องที่เป็นคนไทยนะคะใน YouTube ก็แนะนำช่องน้องแพรนะคะให้แพรนะคะน้องนะคะน้องแพรก็หลายๆคนรู้จักอยู่แล้วค่ะคนที่เรียนนะคะคือน้องเนี่ยไปเรียนมหาลัยอยู่ที่เกาหลีใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีค่ะเพราะฉะนั้นน้องจะมีเทคนิคและก็ประสบการณ์ต่างๆนะคะที่อยู่ที่ประเทศเกาหลีมาหลายปีแล้วนะคะนำมาบอกเล่านะคะน้องเรียนเอกการละครถ้าจะไม่ผิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเล่าว่ากว่าน้องจะพูดได้นะคะ1ประโยคจากซีรีส์น้องฝึกพูดมาเป็น100 ครั้งนะคะเพื่อที่จะทำให้สำเนียงมันเหมือนนะคะสิ่งที่เราทำอยู่มันยังน้อยค่ะถ้าเทียบกับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเขาถึงพูดได้เก่งพูดได้เหมือนมันอยู่ที่การฝึกฝนค่ะเพราะเขาทำขนาดเนี้ยเขาก็ต้องได้มากกว่าอยู่แล้วทำน้อยได้น้อยทำมากได้มากเป็นกฎของธรรมชาติค่ะและช่องที่เราตามมาทั้งหมดนะคะเขาสอนทฤษฎีเนี่ยมันจะมีในเรื่องของจำได้ไหมคะพวกลิสต์ทั้งหลายที่เราควรจะเรียนรู้ไม่ว่าจะพยัญชนะสระอะไรพวกนั้นเบื้องต้นแล้วนะคะนอกจากนี้เนี่ยตามลิสต์ที่ต้องเรียนรู้ก็คือพวกคำศัพท์แล้วก็ไวยากรณ์ค่อนข้างยากค่ะแต่ไม่เรียนไม่ได้นะคะเพราะว่าพอเรารู้แล้วว่านะคะพื้นฐานที่เราจะต้องเรียนพวกคำศัพท์ไวยากรณ์ต่างๆต้องเรียนเรื่องเวลาตัวเลขโครงสร้างประโยคการเขียนเรียงความการแต่งประโยคคำถามประโยคปฏิเสธคำเชื่อมประโยคเป็นเหตุเป็นผลลองเอาภาษาบ้านเราค่ะตอนเราเรียนมาประถมนะคะ 1-6 เราเรียนอะไรมาบ้างเขาก็เช่นกันค่ะกว่าจะรวบรวมให้มันได้เป็นประโยคที่เราสามารถพูดได้เนี่ยทฤษฎีก็เรียนกันมาอย่างหนักหน่วงนะคะแล้วการติดตามช่องที่เขาเหมือนครูเนี่ยมันจะทำให้ต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะมันจะมีอะไรอีกหลายอย่างมากๆที่เราไม่รู้เช่นนะคะพอเราเรียนภาษาเกาหลีเบื้องต้นไปแล้วอ่านได้แล้วแต่เราจะเพิ่งมารู้ว่าอ่านได้กับอ่านถูกการออกเสียงได้กับอ่านออกเสียงอย่างถูกต้องเนี่ยต่างกันนะคะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ดูตัวอย่างนะคะซึ่งเราเรียนมาแรกๆอันนี้เป็นชีสอันนี้เป็นที่สรุปนะคะที่เรามาเรียนตอนหลังแล้วแหละจริงๆเราเริ่มเรียนจากพวกสมุดพวกนี้ก่อนค่ะเขียนมานะคะคือเขียนมากี่เล่มแล้วอ่ะ2-3 เล่มแล้วมั้งนะคะหนาๆแบบนี้นะคะแล้วก็พาร์ทของความสรุปแล้วก็หลังๆขี้เกียจค่ะทั้งหมดอยู่ใน iPad นะคะก็เริ่มฝึกพิมพ์ฟังพิมพ์เอานะคะขี้เกียจเขียนนั่นเองแต่มันก็ไม่ดีนะคะขี้เกียจมากๆมือแข็งค่ะเวลาที่เรากลับไปเขียนเองจริงๆมันเริ่มเขียนไม่ออกแล้วก็ช้านะคะเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกฝนอย่างเป็นประจำนั่นเองนะคะกลับมาสู่ในเรื่องของที่บอกเมื่อกี้ในเรื่องของการอ่านหรือว่าการออกเสียงนะคะ
การอ่านทั่วไปนะคะ ยกตัวอย่างเลย อย่างคำนี้ค่ะ คนที่อ่านไม่เป็นเลยอาจจะอ่านว่ายอทัดอีนี่คือเบสิกแต่พอคนที่ได้เรียนระดับหนึ่งมาแล้วจะอ่านว่ายอทาดี้คือเชื่อมเสียงแต่กฎของคนเกาหลีนะคะเขาจะมีกฎอยู่ว่ามันอ่านยากเขาต้องการที่จะแบบทำให้การอ่านมันสมูทแล้วก็ง่ายเพราะฉะนั้นบังคับกฎออกมาเลยว่าต้องอ่านว่ายอดาจิเขียนแบบนี้แต่อ่านแบบนี้ค่ะนี่คือกฎของเขานะคะที่พอเรารู้ว่าอ่านได้แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าอ่านถูกต้องมาเรียนในเรื่องของกฎการเชื่อมเสียงและการเปลี่ยนแปลงเสียงอีกทีหนึ่งนะคะมีสิ่งอะไรที่เรายังไม่รู้อีกมากนะคะแล้วก็ยังมีอีกนะคะเราเรียนภาษาเกาหลีมานะคะจะเป็นภาษาพื้นฐานทั่วไปเป็นภาษาหนังสือแต่พอเราไปใช้ชีวิตจริงมันตอนที่เราไปที่เกาหลีค่ะไปอยู่แดกูเขามีสำเนียงนะคะมีภาษาซัตทุรีขึ้นมาซัตทุรีก็คือภาษาถิ่นค่ะภาษาท้องถิ่นของคนเกาหลีถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือเหนือกลางอีสานใต้คนใต้กับคนเหนือคุยกันไม่ได้รู้เรื่องทาง100%นะคะเผลอๆบางคนพูดอะไรพอฟังไม่ออกคนเกาหลีก็เหมือนกันค่ะแต่ละจังหวัดแต่ละท้องถิ่นเขามีภาษาเฉพาะของเขาโซไปฟังภาษาของคนปูซานก็ขำนะคะแล้วก็แปลไม่ออกนะคะปูซานนะคะมาฟังสำเนียงแดกูก็ขำก็งงก็มีเหมือนกันไม่ได้จะแปลได้ฟังออกเป็นเกาหลีแต่ก็ไม่ได้ฟังแปลได้ฟังออก 100% คล้ายๆกับบ้านเราเหมือนกันนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้อย่างไม่รู้จบจริงๆนะคะการเรียนเนี่ยยังมีอะไรที่เราไม่รู้อีกแล้วจะให้เรารู้ด้วยตัวเองเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมีครูมีช่องทางในการติดตามไว้นะคะอย่างท่องที่แนะนำมาแต่มันยังมีมากกว่านี้ค่ะอีกเยอะเลยนะคะที่แล้วแต่จริตของคนนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบการสอนของคนคนนี้ก็ไปติดตามไว้เราควรที่จะมีไอดอลนะคะไอดอลนะคะจะพาเรานะคะคืออยากเป็นคนแบบไหนให้พาตัวเองไปอยู่ใกล้กับคนแบบนั้นนะคะอยากพูดเก่งก็ไปพยายามติดตามแล้วก็คอยดูว่าเขาใช้ชีวิตแบบไหนเขาฝึกยังไงนะคะเขาก็จะเชื่อว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขายินดีที่จะแบ่งปันนะคะว่าเขาทำยังไงอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยในการเรียนรู้ภาษาเกาหลีนะคะก็คือการทำแบบฝึกหัดค่ะถึงเราจะเรียนจบมาแล้วหลายปีนะคะแต่วินัยนะคะถ้าเราอยากจะพัฒนาตัวเองเราต้องมีวินัยค่ะฝึกนะคะที่จะทำแบบฝึกหัดฝึกเทสนะคะว่าเรามีความเข้าใจหาข้อสอบมาทำด้วยก็ดีค่ะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะเพื่อเทสความรู้ของเรานะคะว่าเราอยู่ระดับไหนเราเข้าใจมันมากน้อยแค่ไหนนะคะของเราก็ซื้อมาเหมือนกันค่ะเนี่ยคือแจกไปในเพจแล้วด้วยนะคะในกลุ่มนะคะก็จะมีพื้นฐาน1พื้นฐาน1 3 เล่มพื้นฐาน1พื้นฐาน2นะคะพวกพื้นฐาน1ก็จะเป็นพวกสรุปมาให้นะคะในการเรียนทฤษฎีนะคะในการพยัญชนะสระตัวสะกดในการผสมคำอ่านออกเสียงกฎการเชื่อมเสียงนะคะพื้นฐาน2ก็จะเป็นพวกไวยากรณ์นะคะการแต่งประโยคการโครงสร้างประโยคอะไรประมาณนี้ค่ะทุกเล่มมีแบบฝึกหัดให้ลองทำนะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นข้อสอบนะคะที่ให้ลองไปฝึกฝนแล้วก็เทสดูนะคะก็เอามาแจกกับลูกเพจใน TikTok ไปนะคะแจกรอบที่2แล้วนะคะ10 รางวัลเพิ่งแจกไปหมาดๆเลยนะคะสังเกตใน YouTube ไหมคะว่าเฮ้ยทำไมมีการแปลรายการนู้นรายการนี้มีการแปลเพลงเต็มไปหมดเลยเขาทำเพื่ออะไรว่างเหรอไม่ใช่นะคะแม้แต่ตัวเราเองใน TikTok ชอบเอานู่นเอานี่มาแปลทำเพื่ออะไรเหงาเหรอนิดนึงจริงๆแล้วเรากำลังเรียนรู้อยู่ค่ะเราก็เลยทำแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะมันเพื่อตัวเราฝนตกค่ะมันเป็นการทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนแล้วก็ฝึกฝนตัวเองนะคะทั้งฝึกแปลเพลงฝึกแปลรายการนู้นรายการนี้นะคะเพื่อให้จำศัพท์เราจะได้ทักษะหลายๆอย่างมากเลยนะคะจากการแปลเพลงแปลรายการนู้นรายการนี้นอกจากสนุกแล้วนะคะเราก็จะได้รู้ศัพท์ใหม่ๆไวยากรณ์ใหม่แปลว่าอะไรคนที่เข้ามาดูก็จะได้ความรู้ไปด้วยว่าอ๋อแปลว่าแบบนี้ได้ความบันเทิงในขณะเดียวกันเราได้ความรู้ไปด้วยค่ะวินวินทั้งคู่นะคะการเรียนจะสูญเปล่ามากค่ะถ้าเราไม่ฝึกฝนแล้วก็นำไปใช้นะคะ
ฝึกทำซ้ำๆนะคะฝึกทำแบบฝึกหัดฝึกที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะแล้วเราก็จะเก่งในด้านนั้นๆเป็นเอ็กซ์เพรสในด้านนั้นๆนะคะทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะเชื่อมโยงกันนะคะอยากพูดได้ก็ต้องฝึกแต่งประโยคให้เป็นนะคะนอกจากการใช้ความจำแล้วใช่ค่ะถ้าเราอยากพูดได้ตรงนี้เราจำมามันใช้ได้แต่ถ้าเราเข้าใจมันจะง่ายกว่านะคะเราลองแต่งประโยคด้วยตัวเองแล้วก็ลองพูดเคยติดตามคนญี่ปุ่นที่เขาเรียนภาษาไทยแล้วเขาเขียนเรียงความไหมน่ารักเนอะน่ารักมากนะคะคือภาษาที่ใช้ก็รู้แหละว่าเป็นต่างชาติแล้วคนไทยเวลาอ่านเห็นไหมคะไม่มีใครมาจับวิตลกว่ะโง่ว่ะไม่นะคะเพราะรู้ว่าความเป็นต่างชาติแล้วมีความพยายามที่จะใช้ภาษาของเราเนี่ยภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะคนไทยยิ่งจะแบบอุ๊ยน่ารักจังเลยแล้วก็ให้กำลังใจเพราะฉะนั้นเราจะหมู่กลัวทำไมคะว่าเราจะเขียนผิดเราจะอ่านผิดเราจะพูดผิดเพราะคนที่เป็นเจ้าของภาษาเขาก็รู้สึกเหมือนกันค่ะว่าน่ารักจังเลยให้กำลังใจเหมือนกันค่ะเอาทักษะทั้งหมดนะคะมาใช้อยู่ในการเขียนเรียงความนี้นะคะถ้าเขียนได้นะคะแรกๆมันก็จะผิดถูกอย่างเงี้ยค่ะอยู่แล้วนะคะแต่พยายามเอาไปให้คนที่เขาเก่งช่วยเกลาแล้วเราก็อันไหนผิดก็แก้นะคะก็ฝึกฝนพัฒนาไปนะคะในเรื่องของการเขียนเรียงความแล้วก็เอาประโยคนั้นนะคะมาฝึกใช้พูดเห็นไหมคะว่ามันเชื่อมโยงกันหลายคนถามว่าทำไมเรียนมาตั้งนานแล้วยังพูดภาษาเกาหลีไม่ได้หรือต้องเรียนกี่ปีถึงจะสามารถพูดภาษาเกาหลีได้จริงๆแล้วคำตอบก็คือมันอยู่ที่วินัยและความตั้งใจของคนจริงไหมคะบางคนอยู่เกาหลีมา5 ปี7 ปีพูดเกาหลียังไม่ได้เลยนะคะนั่นเพราะเขาไม่พยายามไม่ฝึกฝนนั่นเองเขาอยู่กับความเคยชินใช้ภาษาอังกฤษก็ได้เพราะฉะนั้นภาษาเกาหลีก็ไม่จำเป็นที่ต้องฝึกเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางคนอยู่แค่2 ปีเท่านั้นแต่สำเนียงคือคนเกาหลีมากๆเราเจอน้องที่เป็นแบบลักษณะเนี้ยค่ะน้องทำงานที่โรงงานนะคะแล้วเราคิดว่าเป็นคนเกาหลีเพราะรูปร่างลักษณะเขาคือคนเกาหลีเขาชอบเกาหลีมากนะคะและการพูดยิ่งเป็นคนเกาหลี 100% นะคะเก่งมากถามมาแล้วน้องอยู่เกาหลีแค่2 ปีเก่งมากจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องทำนะคะคือเทคนิคส่วนหนึ่งเป็นเทคนิคที่เรานำมาแชร์วันนี้ด้วยนะคะคือการฝึกจากซีรีส์นะคะรีเพลย์1 ประโยคฝึก100 ครั้งคุณไปลองดูค่ะถ้าคุณทำได้คุณจะพูดได้จริงๆฝึก100 ครั้งจริงค่ะ1 ประโยคฝึกได้แล้วเอาไปใช้ค่ะใช้พูดนะคะส่วนทฤษฎีก็เหมือนกันค่ะฝึกเขียนฝึกเรียงความฝึกเขียนตามคำบอกฝึกแปลนะคะคิดซะว่ายิ่งเราฝึกยิ่งเราเก่งมากแค่ไหนนะคะเราก็จะใช้มันได้อย่างมั่นใจแล้วก็ใช้มันได้อย่างถูกต้องมากขึ้นเท่านั้นและนี่นะคะก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะในการฝึกภาษาเกาหลีด้วยตัวเองนะคะหรือว่าการเรียนรู้ภาษาเกาหลีด้วยตัวเองนะคะการฝึกด้วยตัวเองเนี่ยมันไม่มีคนคอยชี้แนะแต่ว่าหลักการเดียวกันค่ะถ้าเรารู้หลักการแล้วนะคะมันสามารถทำให้เราเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้อย่างถูกต้องตามเป้าหมายนะคะไม่สเปะสปะออกข้างทางนะคะแล้วก็หาช่องทางการติดตามพวกครูทั้งหลายนะคะฝึกลงสนามใช้จริงค่ะในการที่แบบเริ่มจากง่ายๆไปก่อนนะคะจากเด็กไปก่อนแล้วค่อยมาดูพวกเป็นเพลงเป็นซีรีส์นะคะก็ฝึกทักษะต่างๆตามขั้นตอนของเขาค่ะอย่าเพิ่งไปกดดันมันนะคะแบบนี้มันจะทำให้เราแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็เข้าใจจริงๆนะคะแล้วก็สนุกด้วยไม่เครียดนะคะและนี่ก็คือเทคนิคทั้งหมดของเราเองนะคะที่เราได้ใช้แล้วเราเห็นผลจริงและคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะก็อย่าลืมเอาไปปรับใช้กันตามความชอบตามความถนัดความเหมาะสมของแต่ละคนเลยละกันนะคะแล้วใครที่มีประสบการณ์นะคะมีเทคนิคอะไรอยากจะนำมาแชร์อยากจะนำมาบอกเล่านะคะเรียนเพื่อที่จะนำไปสอบอย่างเราเรียนเพื่อทำวีซ่านะคะเป็นแม่บ้านที่เกาหลีบางคนก็เรียนเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดในเรื่องของการทำงานนะคะอัพเงินเดือนอยากไปทำงานที่เกาหลีอะไรประมาณนี้ค่ะเราสามารถนำมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะคะเพราะว่าเราก็คือคนที่กำลังเรียนรู้อยู่เหมือนกันหรือใครที่แบบมีเทคนิคอะไรที่ดีๆนำมา
แชร์ไว้เพื่อให้คนที่เข้ามาอ่านนะคะ ได้ถือว่าแบ่งปันทำบุญแล้วกันนะคะ แบ่งปันประสบการณ์กันนะคะ คนอื่นเขาก็จะได้นำเทคนิคนี้ไปใช้ด้วยนะคะและถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไปแล้วค่ะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายอันยอง